เล่นเกมตอบห้ามตรงคำถาม ชื่ออะไรคะชื่อโต๊ะกินเก้าอี้โต๊ะเก้าอี้ ถือว่าได้ถือว่าได้ทะเลหรือว่าภูเขา ไปกินก๋วยเตี๋ยว นั่นโอเค อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้ ไปซื้อบักฮง ได้อยู่ได้อยู่โหสติมาอืมทะเลหรือว่าภูเขาชอบไปเที่ยว กินก๋วยเตี๋ยวต้มย น่า แล้วมีลูกกี่คนเนี่ย ำจะไปเดินห้าง นั่นแน่สติเริ่มมาโอเค ถือว่าผ่านค่ะเป็นไงคะเกมนี้ถือว่าเป็นไงบ้าง ยากไหม บอกชื่ออีกสิ ยากไหมถือว่าเกมนี้ยากไหม ไม่ยากหรอก เอาตอบไปแล้วว่า อันนี้ล้อเล่น